ในคอมพิวเตอร์ให้คุณเปิด Control Panel ขึ้นมานะครับหลายๆคนก็น่าจะเข้าเป็นอยู่แล้ว Control Panel แบบนี้แล้วก็เลือก Device and Printer ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้เพื่อให้ Add Printer นะครับเข้ามาตรง Printers and Scanner เมนูนี้ที่ผมชี้เมาส์อยู่นะแล้วก็กดเข้ามาคุณก็จะเห็น Printer ที่เชื่อมต่ออยู่เป็นรุ่นไหนบ้างนะครับสามารถแอดใหม่ได้ตอนนี้ที่ผมเคยเสียบเนี่ยจะเป็นเสียบ USB ของ Canon IP 2700 เข้าไปนะครับถัดจากนั้นในคู่มือเขาบอกว่าในการแอดปรินเตอร์เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับให้เข้าไปดาวน์โหลดตัวที่เป็น Printer Box Printer Install Guidance นะครับเป็น tool นะเขาเขียนว่าต้องดาวน์โหลด Printer Installation Tool นะครับเราก็เข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ตามนี้นะครับผมจะใช้วิธี Virtual USB Connect to ตัวนี้แทนนะครับเพราะว่าผมลองทดสอบแล้วตัวนี้มันเหมือนดาวน์โหลดไม่ผ่านดาวน์โหลดแล้ว Error นะครับผมก็จะใช้ฝั่งทางนี้ for Windows ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับกด Install ไปเลยเขาจะเป็นตัวช่วยในการ Add Printer ให้เรานะครับพอติดตั้งเสร็จจะมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วเราก็ Finish พร้อมกับ Run เสี่ยว Set Virtual USB เลยนะครับ Finish เลยเขาก็จะขึ้นเป็นหน้าจอ Dialog อีกอันหนึ่งนะครับพร้อมกับพยายามที่จะค้นหาปรินเตอร์ในเครือข่ายนะครับตอนนี้เขาก็เหมือนกับสแกนเน็ตเวิร์กอยู่หลังจากที่สแกนอยู่แป๊บหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เจอคุณกด refresh ใหม่นะพอเจอแล้วก็จะสามารถ connect ได้นะครับตอนนี้เจอปรินเตอร์ผมก็จะ connect ปรินเตอร์เลยแล้วก็ continue นะครับเขาบอกว่าจะอัปเกรดผมไม่แน่ใจว่าจะอัปเกรดไดเวอร์หรือเปล่านะแต่ดูมันกดไม่ได้กด continue นะครับก็จะขึ้นว่า connect มี setting ได้ด้วยนะครับ auto connect ได้ด้วยผมลองตั้ง auto connect ไว้สักหน่อยแล้วก็ลองกด more ครับดูปรินเตอร์นะครับลองมาดู setting ครับ setting เป็น start up on boot language เป็น English มี lock นะครับ lock ของปรินเตอร์เชื่อมต่อหรือยังแล้วก็มีอัปเดตตัว virtual USB นะครับผมก็จะให้เป็น auto start up on boot นะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้ปรินเตอร์ออนไลน์อยู่หรือเปล่านะครับผมจะลองเข้ามาดูปรินเตอร์ออนไลน์แล้วไม่ได้เสียบ USB นะแต่เป็นการหลอกว่าเราเสียบ USB โดยโปรแกรมนะครับผมใช้โปรแกรม Virtual USB ตัวนี้ก็เหมือนเราเสียบปรินเตอร์อยู่นะครับลองทดสอบปริ้นเลยครับในเมื่อตอนนี้เขาเจอว่า Canon IP 2700เนี่ยออนไลน์อยู่ผมจะปริ้น test page นะโอเคตอนนี้ที่ปรินเตอร์ก็กำลังออกมานะครับปริ้น test page เราสามารถที่จะจำลองปริ้นให้เป็น USB ได้นะครับถือว่าโอเคครับปกติเหมือนเสียบ USB เลยครับความละเอียดเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะแล้วก็สีเข้มเหมือนปกติเลยนะครับเป็นการจำลองให้เครื่องคอมพิวเตอร์มองเห็นปรินเตอร์เซิร์ฟเวอร์เซลล์เซตบนเน็ตเวิร์กเป็น USB ที่เสียบอยู่นะครับเราสามารถใช้เทคนิคนี้ได้แล้วก็ปรินเตอร์สามารถที่จะวางไว้ตรงไหนก็ได้ปรินเตอร์กลายเป็นปริ้น Wi-Fi แล้วนะครับตอนนี้ผมก็สามารถที่จะยกปรินเตอร์เครื่องนี้พร้อมกับเสี่ยวเซตปริ้นเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ไปด้วยแล้วก็วางไว้ตรงไหนก็ได้เสียบปลั๊กเอาไว้ทั้งคู่นะครับแล้วก็เสียบ USB ตรงนี้ทิ้งเอาไว้เราสามารถเชื่อมต่อปริ้น Canon IP 2770เครื่องนี้ผ่านเครือข่ายได้แล้วเป็น Wi-Fi ด้วยถือว่าโอเคใช้งานได้ง่ายดีครับผมจะลองสั่งปริ้นเอกสารนะครับปริ้นแล้วก็ปริ้น current page นะครับจากนั้นก็สั่งปริ้นเลยเขาก็จะโปรเซสแป๊บหนึ่งมาแล้วครับโอเคออกมาแล้วตอนนี้ปรินเตอร์เชื่อมต่อเสี่ยวเซตปริ้นเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับการทำงานจริงๆก็เหมือนกันเหมือนกับเราเอาปรินเตอร์ไปเสียบ USB นี่แหละครับแต่ว่าตอนนี้เราเสียบกับเสี่ยวเซตปริ้นเซิร์ฟเวอร์แล้วเขาเชื่อมต่อ Wi-Fi
คอมพิวเตอร์มองเห็น Virtual USB นะครับเขาก็เชื่อมต่อแล้วส่งข้อมูลมาให้เสี่ยวเซตก็โปรเซสออกไปยัง Canon Printer นะครับก็ถือว่าโอเคคอมพิวจบกระบวนการผมสามารถใช้งานเสี่ยวเซต Print Server ได้แล้วนะครับผมยกย้ายปรินเตอร์ Canon IP2770 มาอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ติดตั้งเสี่ยวเซต Printer Server ไว้แบบนี้แล้วก็มีการเสียบไฟเอาไว้ข้างๆนะครับตอนนี้ก็โยกย้ายมาไกลพอสมควรแต่อยู่ในระยะสัญญาณ Wi-Fi นะครับจากนั้นก็มาเช็คสถานะของ Print Server ก็ Connect แล้วแบบนี้นะครับแล้วมาดูที่ Windows ตอนนี้ Canon IP2700 ก็ Connect แล้ว Print Test Page ก็ได้แล้วนะครับผมก็จะปริ้นเอกสารอีก1รอบผมจะปริ้นเอกสารทั่วๆไปนี่แหละครับแล้วก็ปริ้น current page นะครับเพจปัจจุบันเป็นหน้า2นะครับตัวนี้จะปริ้นหน้านี้แล้วก็เลือกเป็นปริ้นเป็น current page นะครับตัวนี้จะเป็นหน้า2นะแล้วก็ปริ้นครับตอนนี้ก็เป็นการปริ้นเพจที่2นะครับมีการส่งข้อมูลออกมาอย่างเร็วเลยเนื่องจากเป็นปรินเตอร์ Wi-Fi นะครับก็เชื่อมต่อเน็ตเวิร์กได้ปกตินะตอนนี้ก็ปริ้นเสร็จแล้วนะครับมาดูกันว่าการปริ้นเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นหน้า2ครับถือว่าปกตินะถ้าเขาเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ปรินเตอร์ Connect ก็จะปริ้นออกได้อย่างเร็วนะครับเซลเซตปรินเตอร์ตัวนี้ก็ค่อนข้างดูดีสีขาวสวยแล้วก็แข็งแรงดีนะครับมีหมุดกันลื่นมาให้ด้วยผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ได้มาตรฐานนะใช้งานได้ดีด้วยแล้วก็หน้าเว็บก็เหมือนเราเตอร์ทั่วไปคอนเน็กง่ายเชื่อมต่อง่ายควบคุมง่ายนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับราคาไม่แพงราคาก็อยู่กลางๆทั่วไปคุณภาพดีใช้งานได้ดีสินค้าจีนทุกวันนี้ก็ดูดีค่อนข้างเยอะนะครับเซลเซตก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาทำเรื่องปรินเตอร์โดยตรงนะผมก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้สำหรับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือซื้อมาใช้งานแล้วตั้งค่าไม่ได้เชื่อมต่อไม่ได้ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบว่าตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ